วันนี้รายการ Entertainment Update นำภาพเบื้องหลังของละครเรื่องหัวใจเรือพ่วงมาฝากคุณผู้ชมกันค่ะหนูไม่ได้หมูใช่ไหมนะถึงได้ตีกันแบบนี้โดยฉากนี้สาวยิปซีรับบทหนักพอสมควรค่ะเพราะว่าต้องโดนย่าซึ่งรับบทโดยป้าหน่อยนัทธนีสิทธิสมานทั้งลากทั้งตีเลยทีเดียวค่ะแต่เนื่องจากฉากนี้เป็นฉากที่ต้องใช้อารมณ์สาวยิปซีจึงต้องขอยืนนิ่งๆทำอารมณ์ก่อนถ่ายทำจริงกันสักนิดนึงค่ะจะมีแล้วนะเมื่อกี้มีใครจะโชว์ดูเงินตัวเมื่อกี้ขอบคุณใครที่ต่อด้วยเมื่อถึงเวลาถ่ายทำจริงงานนี้ทั้งย่าและหลานก็เล่นกันเต็มที่อย่างที่เห็นนี่เลยค่ะงานนี้ป้าหน่อยฟาดไปเต็มๆ1 ทีถึงแม้ว่าแขนยิปซีจะขึ้นเป็นแนวแต่ก็ตั้งใจสู้บอกว่าไม่เป็นไรค่ะเอาสักทีบุกไปยะเรียกได้ว่าสปีดเต็มร้อยจริงๆค่ะแฟนละครห้ามพลาดกับละครเรื่องหัวใจเรือพ่วงได้ทุกวันพุธพฤหัสเวลา 20:10 ทางช่อง 5 ค่ะคนที่ถูกความรักทอดทิ้งจะได้พบรักจริงไหม